MOU ปี 2544 ที่กำหนดเส้นลัติจูดที่ 11 องศาเหนือด้านบนเนี่ยเป็นการเจรจาเขตแดนด้านล่างเป็นการเจรจาการพัฒนาพื้นที่ร่วมในมุมของท่านสวที่มองว่าถ้าเป็นไปตามนี้เนี่ยมันจะเกิดข้อเสีย2ประการข้อเสียของ MOU 2544 เนี่ยผมใช้คำว่า3ล็อก2เสี่ยงมาตั้งแต่ต้นยังยืนยันอย่างนั้น3ล็อกคืออะไรครับล็อกที่1เนี่ยไปกำหนดรูปแบบการเจรจาตายตัวนะครับเจรจาแบบอื่นไม่ได้ล็อกที่2ก็คือไปล็อกให้เจรจาแบ่งเขตแดนเฉพาะไม่ถึงครึ่งเฉพาะส่วนเหนือเส้นลัติจูด 11 องศาเหนือเท่านั้นประมาณสัก 10,000 กว่าตารางกิโลเมตร 10,000 ตารางกิโลเมตรล็อกที่3ก็คือไปล็อกพื้นที่ JDA ที่จะเจรจาแบ่งผลประโยชน์ไว้ตายตัวที่ 16,000 ตารางกิโลเมตรกว่าโดยอาศัยเส้นเขตไหลทวีปของกัมพูชาเป็นรูปพรรณสันฐานทางด้านทิศตะวันตกด้วยอันเนี้ยมัน3ล็อกคือเจรจายังไงมันก็ต้อง3ล็อกแล้วก็ล็อกที่1เนี่ยคือต้องทำไปพร้อมกันทั้ง2เรื่องชนิดจะแบ่งแยกกันไม่ได้มันถึงข้อดีในด้านกลับคืออะไรรู้ไหมครับข้อดีในด้านกลับก็คือก็เจรจาไปตามเนี้ยไม่มีทางสำเร็จเลยไม่มีทางจบแค่นี้แต่สมมุติว่ามันจบล่ะสมมุติรัฐบาลชุดปัจจุบันมีความสามารถมหาศาลที่จะเจรจากับกัมพูชาตามกรอบ MOU 44แล้วก็ให้กัมพูชาเนี่ยเขายอมเปลี่ยนเส้นในส่วนบนได้นะครับแต่ส่วนล่างก็เจรจาแบ่งปันผลประโยชน์ไปมีตัวแบบซึ่งก็มีตัวอย่างออกมาแล้วเนี่ยนะครับมันจะมีภาวะ2เสี่ยงนี้ครับเสี่ยงที่1ก็คือเสี่ยงที่ประเทศไทยจะต้องสูญเสียผลประโยชน์ในขุมทรัพย์ใต้ทะเลไปผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่แต่เราจะไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเท่ากับขีดเส้นใหม่เส้น 2516 ของเราแน่นอนใช่ถูกต้องใช่ไหมครับและเราก็การที่เราไปยอมรับโดยปริยายของเส้นของกัมพูชา 2515 เนี่ยเราก็เท่ากับไปการยอมรับโดยปริยายแล้วเราก็ต้องแบ่งผลประโยชน์ในบริเวณ 16,000 ตารางกิโลเมตรเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการเสียผลประโยชน์ในขุมทรัพย์ใต้ดินเนี่ยไปเนี่ยมากกว่าที่ควรจะเป็นเพราะจริงๆพื้นที่เราอาจจะมีมากกว่านั้นก็ได้ไงใช่ครับหมายถึงว่าพื้นที่ทับซ้อนมันอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้มันไม่ควรจะมากขนาดนี้อันนี้คือเสี่ยงที่1เสี่ยงที่2ก็คือเสี่ยงต่อการสูญเสียเขตแดนทางทะเลในอนาคตในรุ่นลูกรุ่นหลานหรือรุ่นเราถ้ามีการเจรจากันต่อไปเพราะเราไปยอมรับโดยปริยายถึงเส้นของกัมพูชาเอามาเป็นเส้นกำหนดขอบเขตที่จะมีการเจรจาแบ่งปันผลประโยชน์เสียแล้วในอนาคตเมื่อมีการเจรจาแบ่งเขตแดนกำหนดเส้นไหลทวีปกันขึ้นมาเนี่ยการตัดสินใจของเราณวันนี้เนี่ยมันก็จะถูกเป็นหลักฐานว่าเราเคยยอมรับโดยปริยายถึงเส้นนั้นนะครับอันเนี้ยมันก็จะเป็นผลเสียในอนาคตที่ผมเรียกว่าเป็น2เสี่ยงซึ่งผมว่าเราต้องเข้าใจว่าเรื่องเกาะกูดเป็นกรรมสิทธิ์ของไทยนี้จบ1,000,000%ไม่ต้องเถียงกันแล้วผมว่ากัมพูชาเขาก็ไม่เถียงเพราะมันชัดเจนเส้นนั้นออกมาเขาต้องขีดเส้นนั้นออกมาเพื่อที่เส้นนั้นมันผ่านเกาะกูดแล้วมาถึงจุดกึ่งกลางอ่าวไทยแล้วมันวกลงใต้เพื่อที่จะไปโอบล้อมแหล่งพลังงานแต่ประเด็นคือเกาะกูดมันเป็นของเราทำไมถึงกล้าที่จะขีดเส้นผ่านเขาเก่งนะครับเขากล้าทำแต่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปยอมรับโดยเด็ดขาดนะครับทีนี้ตอนนี้เพราะว่าแม้ว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเกาะกูดเป็นของไทย1,000,000%แต่สิทธิอธิปไตยของการที่ประเทศไทยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เกาะกูดซึ่งเราจะต้องได้ทะเลอาณาเขตได้เขตเศรษฐกิจจำเพาะของเกาะกูดที่มีค่าเท่ากับแผ่นดินใหญ่เนี่ยมันอาจจะเสียหายไปในอนาคตผมคิดว่าเท่ากับเราเป็นลูกหลานที่ทรยศต่อบรรพบุรุษของเรารัชกาลที่5เนี่ยท่านทรงมีพระอัจฉริยภาพและทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อคนไทยที่จะยอมแลกเอาดินแดนจังหวัดตราดแล้วก็เกาะแก่งในอ่าวไทยโดยเฉพาะเกาะกูดเนี่ยเอามาแล้วก็ยอมสูญเสีย3จังหวัดใหญ่ซึ่งเป็นอู่อารยธรรมของโลกก็คือ
เสียมราชสีโสพลพระตะบองเนี่ยนะครับทำให้ประเทศไทยเรามีชายทะเลที่ยาวมาก ใช่ค่ะ แล้วก็มีการกำหนดสามารถที่จะกำหนดสิทธิอธิปไตยเป็นเขตไหลทวีปตามกฎหมายระหว่างประเทศที่ออกในชั้นต่อมาจนเป็นประกาศพระบรมราชโองการ 2516 เนี่ยนะครับบรรพบุรุษรุ่นปู่รุ่นทวดของเราเนี่ยส่งมอบมรดกมาให้เราถึงขนาดนี้เนี่ยถ้าเราไม่รักษามรดกเกาะกูดที่ได้จากรุ่นปู่รุ่นทวดไว้อย่างเต็มกำลังอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเนี่ยแล้วก็ส่งมรดกซึ่งอาจจะเป็นความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านต่อในอนาคตเนี่ยส่งต่อไปให้ลูกหลานเนี่ยผมว่าเราจะถูกประนามหยามเหยียดจากคนรุ่นลูกรุ่นหลานนั่นหนึ่งและถ้าวิญญาณปู่วิญญาณทวดมีจริงเนี่ยเขาก็คงจะไม่ปลื้มหรอกครับที่ลูกหลานในคนรุ่นเราเนี่ยคิดแต่ว่าจะเร่งเอาผลประโยชน์ขึ้นมาใช้โดยที่ไม่คำนึงถึงสิทธิอธิปไตยไม่คำนึงถึงความยากลำบากแสนสาหัสชีวิตเลือดเนื้อที่เสียไปของบรรพบุรุษรุ่นปู่รุ่นทวดในการรักษาทุกอาณาเขตที่เป็นผืนดินและผืนน้ำที่ปรากฏเป็นแผนที่ประเทศไทยในทุกวันนี้ผมว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยต้องคิดให้รอบคอบครับอีกหนึ่งประเด็นที่สังคมเขาตั้งข้อสังเกตคือความใกล้ชิดระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับคุณทักษิณนะคะแล้วก็คุณอุ้งอิงกำลังจะเดินทางไปกัมพูชาตรงเนี้ยมันอาจจะมีการพูดคุยเจรจาแบบมุบมิบอะไรเงี้ยเป็นไปได้ไหมคะผมก็เห็นว่าก็อาจจะชวนให้สังคมคิดได้แต่ผมว่าก็ยังไม่ใช่ประเด็นที่จะต้องกังวลมากเพราะว่าการพูดคุยเป็นการส่วนตัวเนี่ยจะพูดคุยอะไรกันก็ได้หรือไม่พูดคุยอะไรก็ได้แต่การเจรจาอย่างเป็นทางการก็เห็นด้วยกับที่คุณนพดลปัทมะท่านว่ามามันก็ต้องเริ่มต้นด้วยการตั้งคณะกรรมการ JTC ขึ้นมาก่อนซึ่งก็ต้องมีตัวแทนของทั้งกรมสนธิสัญญาและกฎหมายผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายระหว่างประเทศตัวแทนของกองทัพเรือตัวแทนของสภาความมั่นคงเนี่ยผมเชื่อว่าข้าราชการกองทัพเรือทุกคนโดยเฉพาะอดีตทหารเรือทุกคนที่เคยราดตระเวนในบริเวณนั้นตั้งแต่ปี 2516 เป็นต้นมาในชุดเรือหลวงปราบปรปักษ์นะครับแล้วก็ข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศทุกคนอธิบดีกรมสนธิสัญญาและกฎหมายกระทรวงการต่างประเทศทุกรุ่นในอดีตเนี่ยนะครับท่านจะต้องทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยสูงสุดและไม่ว่าจะได้รับแรงกดดันจากฝ่ายการเมืองหรือไม่ว่าจะได้รับแรงกดดันหรือแรงปรารถนาดีจากฝ่ายพลังงานจากฝ่ายธุรกิจจากฝ่ายกลุ่มทุนต่างๆเนี่ยนะครับผมก็เชื่อว่าท่านก็คงจะต้องรักษาจุดยืนตรงนี้ไว้และถึงที่สุดเนี่ยรัฐบาลก็ต้องฟังเสียงและไม่ว่าจะเป็นยังไงครับข้อตกลงสุดท้ายไม่ใช่ไปตกลงกันเฉยๆตามรัฐธรรมนูญมาตรา 187 ต้องเป็นข้อตกลงที่จะต้องผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาถ้าสังคมไทยมีความรู้ในเรื่องนี้ช่วยกันฟังที่ผมพูดไม่ต้องเชื่อ 100%ไม่ต้องเชื่อคนอื่น 100%ไม่ต้องด่าว่าใครแต่ไปศึกษาให้เกิดความเข้าใจขึ้นมาเนี่ยสะท้อนไปถึงผู้แทนปวงชนชาวไทยไม่ว่าจะเป็นสสหรือสวชุดต่อไปก็ตามแต่เนี่ยนะครับข้อตกลงถ้าเกิดมีขึ้นต้องผ่านรัฐสภาและอย่าลืมนะครับว่าทุกอย่างมีกฎหมายบัญญัติอยู่มีกฎหมายรองรับอยู่นะครับใครจะทำอะไรจะลงมติอะไรเนี่ยนะครับก็ต้องคิดต้องตระหนักในเรื่องนี้ให้ดีซึ่งผมก็ยังมองโลกในแง่ดีว่าทุกคนเนี่ยเมื่อฟังด้วยเหตุด้วยผลกันแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องยอมรับว่าคุมทรัพย์เราก็อยากใช้แต่เราจะไม่สามารถปล่อยให้บรรพบุรุษของเราต้องเสียใจในสัมปรายภพที่รักษามรดกอันทรงคุณค่าไว้ให้เราแล้วแต่เรากลับไม่สามารถรักษาไว้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยผมใช้คำว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะเกาะกูดเป็นของไทยไม่มีปัญหาแต่สิทธิอธิปไตยทุกประการที่เกิดขึ้นจากเกาะกูดนั้น
จะต้องคงอยู่ครบถ้วนครับ ค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมาร่วมรายการแล้วก็อธิบายได้อย่างเข้าใจมากสำหรับปัญหาของ MOU ปี 2544 นะคะข้อดีข้อเสียรวมไปถึงแนวทางที่รัฐบาลจะเดินหน้าต่อไปหลังจากนี้ขอบพระคุณท่านสวนะคะ ขอบพระคุณครับ เอาละค่ะหมดเวลาของ Top News Talk แล้วนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ